เอาละครับมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทวิเคราะห์เจาะลึกของเราในวันนี้นะครับถ้าเราลองเอาดวงตาของนกอินทรีมาชำแหละดูทีละชิ้นเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเราจะไม่ได้เห็นแค่อวัยวะธรรมดาแต่สำหรับใครที่หลงไหลในเรื่องการวิพากษ์นกอินทรีหรือชอบดูสารคดีสัตว์โลกอยู่แล้วน่าจะพอรู้กันดีว่านี่คือสุดยอดกล้องเทเลโฟโต้ระดับไฮเอนด์ที่เพอร์เฟกที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาเลยละครับวันนี้เราจะมาแกะรอยนวัตกรรมทางสายตาชิ้นนี้ที่ธรรมชาติใช้เวลาปรับแต่งมานับล้านปีให้เห็นกันชัดๆไปเลยครับนี่คืออีกหนึ่งเครื่องเตือนใจว่ามันยากมากที่จะพัฒนาสิ่งใดให้ดีไปกว่าที่ธรรมชาติสร้างไว้ลองปล่อยให้ประโยคนี้จาก National Audubon Society ทำงานกับความคิดของเราสักครู่หนึ่งนะครับเพราะทันทีที่เราเริ่มถอดชิ้นส่วนอุปกรณ์เลนส์ชีวภาพชิ้นนี้ออกมาเราจะเจอความอัศจรรย์ขั้นสุดที่วิศวกรมนุษย์ยังต้องอ้าปากค้างนี่แหละครับคือระบบที่เกิดมาเพื่อการเป็นนักล่าตัวจริงและนี่คือสเปคชีตของสุดยอดกล้องที่เราจะมาคุยกันครับเริ่มตั้งแต่สุดยอดกล้องเทเลโฟโต้แห่งธรรมชาติไปต่อที่กระบอกเลนส์และเซ็นเซอร์ขนาดยักษ์ระบบโฟกัสและรูรับแสงเลนส์คู่และพิกเซลมหาศาลเพกเทนและระบบกันสั่นและปิดท้ายด้วยพิมพ์เขียวสู่เทคโนโลยีแห่งอนาคตครับเอาละครับเข้าสู่ส่วนแรกกันเลยกับสุดยอดกล้องเทเลโฟโต้แห่งธรรมชาติลองจินตนาการดูสิครับดวงตาของนกอินทรีเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากจนกินพื้นที่ไปถึงครึ่งหนึ่งของกะโหลกศีรษะเลยนะครับคือพื้นที่สมองส่วนใหญ่ถูกยกให้กับการประมวลผลภาพล้วนๆเพราะอะไรนั่นแหละครับก็เพราะชีวิตของพวกมันแขวนอยู่กับการมองเห็นน่ะสิครับถ้าเทียบเป็นกล้องมันก็เหมือนกับการสร้างบอดี้กล้องขึ้นมาทั้งตัวเพื่อยัดเซ็นเซอร์รับภาพขนาดยักษ์ที่มีทรงแบนและกว้างเข้าไปเพื่อรับแสงให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับมาถึงส่วนที่2ครับกระบอกเลนส์และเซ็นเซอร์ขนาดยักษ์ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือรูปทรงดวงตาของนกไม่ได้กลมป๊อกเหมือนตาคนเรานะครับโดยเฉพาะพวกนกนักล่าเนี่ยดวงตาจะถูกบีบยืดไปข้างหน้าคล้ายๆท่อหรือทรงทิวบิล่าโครงสร้างแบบนี้สำคัญมากในการรองรับกลไกยิบย่อยข้างในซึ่งแน่นอนครับรูปทรงแปลกๆแบบนี้มันก็ต้องมีกระบอกหรือโครงสร้างที่แข็งแกร่งสุดๆมาคอยค้ำยันมันเอาไว้และไอ้เจ้าโครงสร้างค้ำยันที่ว่านั้นก็คือกระดูกวงแหวนรอบตาหรือ scleral ring ครับมันเป็นเหมือนกระดูกชิ้นเล็กๆประมาณ15ชิ้นมาต่อกันทำหน้าที่เป๊ะๆเหมือนกระบอกเลนส์กล้องแพงๆเลยครับคอยรักษาทรงของตาและปกป้องชุดเลนส์บิ๊กเบิ้มข้างในจากแรงดันอากาศมหาศาลเวลาที่นกอินทรีทิ้งดิ่งลงมาจากฟ้าด้วยความเร็วสูงครับลองคิดดูสิครับว่ามันต้องรับแรงกระแทกเยอะขนาดไหนไปกันต่อที่ส่วนที่3ครับระบบโฟกัสและรูรับแสงประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงเนี้ยครับกลไกออโต้โฟกัสแบบ2ชั้นนกอินทรีไม่ได้ใช้วิธีขยับชิ้นเลนเดินหน้าถอยหลังแบบกล้องเรานะครับแต่มันเล่นบีบทรงเลนกันดื้อๆเลยโดยมีกล้ามเนื้อแครมตันคอยดึงความโค้งของกระจกตาด้านนอกฟิลเหมือนใส่ฟิลเตอร์เสริมด้านหน้าแล้วก็มีกล้ามเนื้อบรุกคุมความตึงเลนด้านในเหมือนเป็นมอเตอร์โฟกัสตัวหลักพอ2ตัวนี้ทำงานพร้อมกันปุ๊บโฟกัสเข้าเป้าไวปานสายฟ้าแลบแบบที่ตาคนเราเทียบไม่ติดเลยล่ะครับไม่จบแค่นั้นนะครับม่านตาของมันยังทำงานเป็นเหมือนรูรับแสงที่หลีและเปิดรับแสงได้ไวสุดๆการแท็กทีมกันระหว่างม่านตาที่ไวปานวอกกับเลนส์ตานิ่มๆที่บีเปลี่ยนรูปได้เนี่ยทำให้มันสามารถล็อกเป้าหรือออโต้โฟกัสเหยื่อที่กำลังวิ่งซิกแซกหนีตาอยู่บนพื้นได้อย่างแม่นยำระดับมิลลิเมตรเลยแม้ตัวมันจะบินอยู่สูงลิบก็ตามเข้าสู่ส่วนที่4กันครับเลนส์คู่และพิกเซลมหาศาล1 ล้านฟังไม่ผิดครับ1 ล้านนี่ไม่ใช่ยอดวิวหรือตัวเลขสถิติอะไรไกลตัวแต่มันคือความหนาแน่นของเซลล์รับภาพต่อพื้นที่แค่1 ตารางมิลลิเมตรในจุดโฟเวียหรือจุดรับภาพของดวงตานกอินทรีครับเพื่อให้เห็นภาพชัดๆลองเอามาเทียบกับเซ็นเซอร์ตาของคนเราดูนะครับตาคนเรามีเซลล์รับภาพแค่ราวๆ 200,000 เซลล์ต่อตารางมิลลิเมตรแต่ของอินทรีปาเข้าไป1 ล้านเรียงเบียดกันยิบในระยะห่างแค่2 ไมโครเมตรการอัดพิกเซลแน่นๆลงในพื้นที่จิ๋วเดียวแบบนี้มันคือการพังทลายขีดจำกัดทางฟิสิกส์ชัดๆทำให้มันซูมทะลุทะลวงเห็นรายละเอียดของกระต่ายตัวกระเปียกที่ซ่อนในพุ่มไม้จากความสูงหมื่นฟุตได้แบบชิวๆเลยครับและที่พีคไปกว่านั้นคือในตาข้างเดียวของมันมีจุดรับภาพหรือโฟเวียถึง2 จุดครับจุดโฟเวียกลางที่ลึกจะใช้ซูมดูภาพระยะไกลแบบไฮเรสเหมือนเป็นเลนส์เทเลส่วนโฟเวียด้านข้างที่ตื้นกว่าจะใช้จับตาดูการเคลื่อนไหวระยะใกล้และมุมกว้างฟีลเหมือนเลนส์วายสรุปก็คือมันมีเซ็นเซอร์ชีวภาพที่ฝังทั้งเลนส์ซูมและเลนส์วายมาให้เสร็จสับในตัวเดียวเลยครับบ้าไปแล้ว
มาถึงส่วนที่ 5 ครับ โครงสร้างเพกเทนและระบบการสั่น รู้ไหมครับว่านกมีอวัยวะลับที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเราไม่มี สิ่งนั้นเรียกว่าเพกเทนครับ หน้าที่หลักของมันคือเป็นท่อน้ำเลี้ยงส่งอาหารและออกซิเจน แต่ความว้าวคือ พอมีเจ้านี่จอประสาทตาของอินทรีก็เลยไม่ต้องมีเส้นเลือดระยงระยางมาบังหน้าเลนเหมือนตาเรา ผลก็คือเซ็นเซอร์ของมันจะใสปริ้งคลีนสุดๆ ไม่มีอะไรมาบังภาพเลยครับ แถมเพกเทนยังช่วยกันรังสี UV และเป็นเหมือนฮีตเตอร์ปรับอุณหภูมิ ให้ตาทำงานได้ฉลุยแม้จะบินโต้ลมหนาวจัดบนฟ้าสูงๆก็ตาม แต่ฮาร์ดแวร์เทพๆทั้งหมดที่ว่ามานี้จะพังไม่เป็นท่าเลยครับ ถ้าขาดสิ่งนี้ไป นั่นก็คือระบบกิมบอลในตัว ภาพที่คมกริบเกิดจากการที่กระดูกคอและกล้ามเนื้อทำงานประสานกัน ล็อกหัวให้นิ่งสนิทแบบไม่ไหวติง เพื่อจับจ้องเป้าหมายในขณะที่ตัวมันอาจจะกำลังโชบหมุนโค้งสว่านหรือเจอลมกระแทกอย่างแรงก็ตาม นี่แหละครับระบบกันสั่นขั้นเทพของจริง และมาถึงส่วนสุดท้ายครับ พิมพ์เขียวสู่เทคโนโลยีแห่งอนาคต ลองมาดูกันครับว่าความมหัศจรรย์นี้มันส่งผลต่อเทคโนโลยีในโลกของเรายังไง ทุกวันนี้วิศวกรกำลังพยายามก๊อปปี้กลไกตาของนกอินทรีกันอย่างเอาเป็นเอาตายเลยนะครับยังโครงข่าย AI ที่ชื่อ D4VNet สำหรับจับวัตถุเคลื่อนที่เร็วๆ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากโฟเวียลึกของนกเนี่ยแหละ หรือแม้แต่สงครามกล้องสมาร์ทโฟนที่พยายามยัดพิกเซลเยอะๆ ลงในเซ็นเซอร์เล็กๆ เอาจริงๆก็คือการเดินตามรอยวิวัฒนาการที่ธรรมชาติปูทางไว้ให้ทั้งนั้นครับ ซึ่งมันนำมาสู่คำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า วิศวกรรมล้ำๆของมนุษย์ที่หล่อหลอมขึ้นมาจากแก้วโลหะและซิลิคอนเนี่ยจะมีวันก้าวทันหรือเอาชนะความสมบูรณ์แบบของวิวัฒนาการหลายล้านปี ที่ธรรมชาติค่อยๆประกอบขึ้นมาจากเนื้อเยื่อทางชีวภาพล้วนๆได้จริงๆหรือเปล่าฝากไว้ให้คิดกันเล่นๆนะครับหวังว่าบทวิเคราะห์เจาะลึกของเราในวันนี้จะทำให้ทุกคนทึ่งไปกับความอัศจรรย์ของธรรมชาติและจุดประกายให้อยากไปค้นหาคำตอบเรื่องวิศวกรรมชีวภาพกันต่อนะครับ